ผมอยากเก่งขึ้นมากๆนะถ้าให้เลือกได้ผมอยากจะอยู่ในวงการระดับโลกแล้วเป็นนักแสดงธรรมดาดีกว่าเป็นนักแสดงระดับโลกที่อยู่ในวงการธรรมดามันเหมือนมันไม่ค่อยมีหนทางจะไปต่อสำหรับอาชีพที่ผมรักนะครับความรักมันเป็นเหมือนพลังวิเศษให้กับทุกคนในโลกอยู่แล้วครับความรักครั้งนี้มันเป็นพลังวิเศษให้นนกุลยังไงบ้างเขามีรอยยิ้มที่น่ารักมากๆสำหรับผมครับเวลาเขายิ้มทีมันครับโลกมันสดใสทั้งใบเลยงั้นขอถามคำถามนนเช่นเดียวกับสิ่งที่แชร์ดูแชร์เคยถามพี่ครับครับแล้วความรักมันชนะทุกอย่างไหมครับผมมองว่าความรักอาจจะไม่ได้ชนะทุกอย่างหรอกแต่รู้อย่างเดียวคือมันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเราและควรจะโอบรัดมันไว้เมื่อได้มันมาหนาวเหรอเปล่าครับผมไม่หนาวหรอกช่วงนี้ต้องอบอุ่นนี่ไม่ได้พูดเลยนะแล้ว สำหรับผู้ชมตอนนี้ผมลืมบอกว่าวันนี้นนเขาไม่สบายนะเสียงก็เป็นแบบนี้นะครับขอบคุณนนที่3ที่มานั่งคุยกับผมที่ตัวเองไม่สบายอยู่สวัสดีครับผมโจปารันเจมส์จิตรงครับนี่คือ Share to Share เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนคนบันเทิงมาพูดคุยเรื่องราวในชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงแขกรับเชิญวันนี้ของผมครับต้องบอกว่าในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา IG ผมมีชื่อเขาเป็นระยะใน YouTube ของ Share to Share ด้วยบอกเชิญผู้ชายคนนี้มาออกหน่อยไล่เรียงไปถึง Instagram ส่วนตัวของผมก็จะมีบอกว่าช่วยนำพาผู้ชายคนนี้มาหารายการแชร์สุดแชร์ได้ไหมขอต้อนรับมาถึงครับนนกุลชานนท์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับเฝ้ารอในที่สุดคุณก็มานั่งอยู่ตรงนี้ครับผมจริงๆก็ติดตามรายการนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะเราก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นรายการที่ดีมากๆเลยก็อยากมีโอกาสมาออกบ้างนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่นี่ EP ไหนฮะที่คุณดู EP EP PF ครับผมถ้าบอกว่าคือเป็น EP เดียวที่ดูผมก็ไม่โกรธแล้วครับเข้าใจว่าคุณนานเยอะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้นนมากิฟต์ทอล์กกับแชร์ดูแชร์เนาะเราอยากให้คนดูให้กับแฟนละครแฟนเก่าแฟนใหม่ของนนอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้รู้จักแค่เรื่องของความรักแต่อยากรู้จักตัวตนทัศนคติวิธีคิดของนนด้วยเช่นเดียวกันครับขอบคุณมากๆครับสิ่งหนึ่งที่ต้องชวนนนคุยก่อนคือเรื่องของแพชชั่นทางด้านการแสดงพี่เคยคุยกับนนกุลเมื่อกี้คุยกันนอกรอบว่าเคยคุยกันเมื่อหลายปีก่อนแล้วและสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้จากผู้ชายคนนี้คือดูเป็นคนมีความมุ่งมั่นขั้นแม็กซิมัมมีความเป็น perfectionist ครับผมนนเคยบอกว่าอยากสูงสัก190เพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าสูง190เวลาเล่นละครเล่นฉากเลิฟซีนจะดูน่ารักกว่าใช่ครับอยากให้เล่าถึงตัวตนในแพชชั่นของการเป็นนักแสดงของผู้ชายคนนี้ในวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างจริงๆยังคงเป็น perfectionist ในงานที่เรารักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ระหว่างทางที่เราเป็น perfectionist มาเรื่อยๆมันก็ทำให้เราค้นพบหลายๆอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาชีพนี้เมื่อก่อนเราก็จะตอนเด็กๆที่เข้ามาในวงการเราก็จะคิดว่าทำได้ทุกอย่างให้มันสุดๆไปเลยเลียวๆสุดๆอะไรอย่างเงี้ยพี่บาสเขาเคยถามผมว่าแบบสมมุติถ้าคุณกินขี้คุณกินได้เลยไหมผมบอกกินได้เลยพี่บาสก็บอกงั้นมึงคิดผิดละมันคือการแสดงมึงไม่จำเป็นต้องกินจริงถ้ากินเข้าไปจริงๆมึงเป็นโรคขึ้นมาใครเดือดร้อนพวกกูนี่ไม่ใช่มึงคนเดียวอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้บางครั้งมันทำให้ผมกลับมาตกตะกอนว่าสุดท้ายแล้วการแสดงจริงๆสำหรับผมมันคืออะไรกันแน่นะแล้วก็พอเรื่องราวมันผ่านมาเรื่อยๆมันก็ทำให้ผมเริ่มตกตะกอนได้มากขึ้นอีกว่าอาชีพการแสดงสำหรับผมมันเหมือนกับเป็นนักกีฬาทางอารมณ์ครับนักกีฬาไดอะล็อกนักกีฬาการสร้างคาแรคเตอร์เราต้องไม่เหนื่อยที่จะท่องบทซ้ำๆเราต้องไม่เหนื่อยที่จะเตรียมพร้อมร่างกายสำหรับบทบาทนั้นๆแล้วยิ่งเรามีทัศนคติแบบนี้ไปเราฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เรารู้สึกสบายมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นในการจะทำหน้าที่ของเราแสดงว่าณวันที่เรารู้จักหลายๆคนรู้จักนนกุลจากฉลาดเกมโกงเนาะจากวันนั้นถึงวันนี้โอเคมันมีการตกตะกอนในการเป็นศิลปินในการนักแสดงมากขึ้นมันยังเป็นอาชีพหนึ่งเดียวในใจไหมเพราะว่านนเคยให้สัมภาษณ์ก่อนอันนี้มานานแล้วว่ามุ่งมั่นกับการแสดงมากจนไม่มีแผนสำรองให้กับการทำอาชีพอื่นเลยครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเมนหลักครับแผนสำรองอื่นๆก็ยังไม่ได้มีครับแต่ว่าถ้าส่วนตัวรู้สึกว่าอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ผมรักมากที่สุดแหละแล้วก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าสังขารมันจะไม่ได้เนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีความคิดอยากจะลองอะไรใหม่ๆเหมือนกันเช่นแบบเขียนบทหรือกำกับเบื้องหลังแต่มันก็ยังอยู่ในวงล้อมของอาชีพ ในวงล้อนี้ใช่ครับอันหนึ่งที่เราจำได้ว่าเราเคยคุยกันโดนแล้วเราแอบเซอร์ไพรส์ในวันนั้นที่คุยกันก็คือว่านนท์บอกว่าความฝันของวันนั้นในอดีตตั้งแต่เริ่มต้นในการเป็นอาชีพนักแสดงเลยคือผมจะไปฮอลลีวูดครับแล้วพี่ก็จำได้ว่ามันก็จะมีบางคอมเมนต์แบบโอ้ฝันไกลจัง เคยเห็นนะฝันไกลจังเอาในประเทศก่อนไหมนู่นนี่นั่นอยากรู้ว่าคำพูดของผู้ชายที่ชื่อนนท์กุลในวันนั้นที่ฝันอยากไปฮอลลีวูดนะฝันนั้นยังอยู่ในวันนี้ไหมยังอยู่ครับหนทางมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยเมื่อหลายปีก่อนผมมองว่าเฮ้ยการที่เราจะไปฮอลลีวูดเราไปตายเอาดับหน้าที่อเมริกาเลยไหมแต่พอโลกมันเปลี่ยนไปยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันมีพวกแพลตฟอร์มอะไรมากมายเข้ามาแล้วมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าการที่จะไปถึงตรงนั้นไม่จำเป็นต้องไปตรงนั้นแต่ถ้าเกิดเราวางโพสิชันเราให้ดีทำตรงนี้ให้แข็งแรงบางทีโอกาสมันอาจจะเข้ามาหาเราเองอยู่ให้ถูกที่ครับใช้โอกาสให้ถูกทางครับผมแต่ว่าฝันยังเป็นอยู่ฝันยังเหมือนเดิมแหละยังเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันมีอีกฝันหนึ่งที่เข้ามาที่รุนแรงกว่าฝันนั่นอีกคือการที่เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงการบันเทิงไทยมันไปให้ไกลกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนปี 2019 ผมเห็นหนังของประเทศหนึ่งเขาไปได้ออสการ์ Best Picture แล้วความฝันที่เป็นนักแสดงฮอลลีวูด Best Actor อะไรผมมันเหมือนกับมันหวบลงไปเลยผมแค่รู้สึกว่าแบบเรายังมีอยู่นะแต่ในใจลึกๆเราก็รู้สึกว่าแต่อะไรที่มันยิ่งกว่านั้นน่ะการที่หนังเรื่องนึงได้ Best Picture ของประเทศนั้นๆน่ะมันไม่ได้บ่งบอกแค่ว่าหนังเรื่องนั้นบทดีหรือนักแสดงดีแต่มันบอกถึงภาพรวมของวงการนั่นเลยว่าคุณมีศักยภาพของทั้งวงการเลยที่ตลาดโลกยอมรับผลงานของประเทศคุณอะไรเงี้ยและนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมแบบรู้สึกอยากเป็นส่วนหนึ่งมากๆในการที่ทำให้ภาพรวมทุกอย่างมันไปได้ไกลขึ้นแต่อาจจะไม่ต้องมีผมในฟันเฟืองนั้นก็ได้นะแต่ผมแค่หมายถึงว่าถ้ามีโอกาสผมก็ยินดีอะไรมันดูใหญ่มากแล้วหนทางถ้าสมมติว่าการที่เป็นอย่างนั้นนนมีไอเดียยังไงหนึ่งคือก็คงต้องมีพลังหมายถึงว่าก็คงต้องมี power ในการที่จะทำสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปลี่ยนกฎหมายหรือว่าร่างนโยบายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจำเป็นต้องมีก่อนอันดับแรกคือความรู้แล้วก็ประสบการณ์ถ้าเป็นพวกแบบนโยบายของเด็กอมมือแล้วกันนโยบายที่คิดว่าอาจจะสร้างประโยชน์ได้แต่อาจจะไม่ได้ปฏิบัติได้จริงนะก็มี3ไอเดียคร่าวๆครับคือ1คือ 48,000 ล้าน100โปรเจกต์100บริษัทเวลา10 ปี 48,000 ล้านแปลว่า480ล้านบาทต่อเรื่องต่อ1บริษัททำไมถึง480ล้านเพราะว่าผมไปเจอข้อมูลหนึ่งมาเพราะว่าทุกวันนี้วงการประเทศเกาหลีใต้เนาะเขาโดยค่าเฉลี่ยแล้วทุนของซีรีส์หรือว่าหนังเรื่องนึงเขาใช้ทุนประมาณ$16 ล้านก็คือราวๆ480ล้านบาทแล้วก็ผมสังเกตจากการที่หนังไทยเรื่องนึงที่จะสร้างแรงกระเพื่อมบางอย่างให้กับสังคมส่วนใหญ่แล้วรายได้จะเกิน480ล้านบาททั้งนั้นเงื่อนไขคร่าวๆคือถ้าเกิดว่ารัฐให้คุณไป480ล้านถ้าเกิดคุณทำกำไรหรือเท่าทุน480ล้านคุณเอาไปเลยไม่ต้องจ่ายคืนรัฐแต่ถ้าเกิดทำไม่ถึงก็จ่ายคืนรัฐถามว่ารัฐจะได้อะไรสิ่งที่รัฐได้คือ 1. แรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นในสังคมจะทำให้กระตุ้นการท่องเที่ยวมากขึ้นไม่ว่าจะภายในประเทศหรือนอกประเทศเข้าประเทศมาเที่ยวในไทยและพวกภาษีต่างๆที่จะได้จากรายได้ที่เข้าบริษัทที่เข้ารัฐอีกทีอยู่แล้วก็ผมเลยมองว่า480ล้านบาทบัตรรัฐให้ก็จริงนะแต่ถ้ากำไรถึงรัฐก็ไม่ได้เสียอะไรครับก็นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนโยบายที่ออกมาจากเด็กอมมือคนหนึ่งนะครับก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วจะปฏิบัติได้จริงแค่ไหนไม่รู้จริงๆหรอกว่าผู้มีความรู้จริงๆแล้วเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้จริงก็เป็นไปได้แต่ผมแค่หมายถึงว่าถ้าขนาดผมเป็นแค่นักแสดงธรรมดาคนหนึ่งยังคิดได้ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเอ็กซ์เพรสช่วยกันคิดมันจะเจ๋งแค่ไหน
บอกผู้ชมอีกทีว่านี่เป็น just idea just ใน idea การที่เราคุยกันฮะ โยน แต่ว่า ไปเฉยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคือว่านนท์ก็ไปศึกษาข้อมูลมา ครับ แสดงว่ามันมีความสนใจในแบบนี่มันดำดิ่งกว่าที่ผมจินตนาการไว้ตอนแรกอีกนะ ถึงโครงสร้างใช่ครับ ถึงโครงสร้างเลย ใช่ครับถึงโครงสร้างแล้วก็จริงๆก็จะมีอีก 2-3 ไอเดียแต่ว่าเดี๋ยวละไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับผมแต่ส่วนตัวอย่างที่พูดไปกับพี่โจถ้าอยากได้คนเสนอไอเดียถ้าอยากได้คนร่วมทำงานก็ผมยินดีครับผมครับประมาณนี้ ติดต่อไปที่ IG เขาเองนะฮะไม่ต้องผ่านใครนะครับ ตรงไปเลย ครับ เฮ้ยเป็นน่าสนใจครับมันน่าสนใจเพราะว่าจริงๆเราเริ่มต้นคุยในฐานะนักแสดง ครับ แต่อันเนี้ยนนท์บอกเองว่าปี 2019 เวที Academy Award ในวันนั้นมันเปลี่ยน mindset บางอย่าง ใช่ เปลี่ยนลำดับ ใช่ครับ ลำดับ เป็นแบบ ความ priority ฝัน ใช่ครับ สิ่งที่อยากเห็น ใช่ครับ แต่การเป็นนักแสดงไม่ได้อยู่ในตัวผู้ชายคนนี้อย่างเต็มเปี่ยมแน่นอนใช่ไหมยังเป็นแบบอยากจะเก่งขึ้น เพราะว่า แน่นอน สิ่งที่สัมผัสในการสัมภาษณ์ทุกครั้งคือว่าผู้ชายคนนี้อยากเก่งขึ้นตลอดเวลา คือจริงๆอ่ะผมอยากเก่งขึ้นมากๆนะถ้าให้พูดตอนนี้เลยนะผมถ้าให้เลือกได้ผมอยากจะอยู่ในวงการระดับโลก แล้วเป็นนักแสดงธรรมดาดีกว่าเป็นนักแสดงระดับโลกที่อยู่ในวงการธรรมดาเพราะว่าถ้าเราเป็นนักแสดงธรรมดาในวงการระดับโลก เรารู้สึกว่าเรายังมีความหวังจะไปต่ออีกเรื่อยๆแต่ถ้าเราเป็นนักแสดงระดับแถวหน้าที่สุดของประเทศ แต่ว่าวงการมันอยู่กับที่มันเหมือนมันไม่ค่อยมีหนทางจะไปต่อสำหรับอาชีพที่ผมรักนะครับ อะไรที่ทำให้นนท์หลงไหลหลงรัก การแสดงวงการบันเทิงมากขนาดนี้เพราะว่าถ้าใครย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์แรกๆของเขาไม่แรกไม่ได้สนใจจะเข้าวงการนี้เลย ครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพแรกและอาชีพเดียวสำหรับผมณตอนนี้ที่มันทำให้ผมเป็นเวอร์ชั่นตัวเองที่ดีขึ้น จากเด็กที่แบบไม่มีความรับผิดชอบเท่าไหร่เรียนก็ไม่ได้เกรดดีมากในบรรดาทุกคนในบ้านผมรู้สึกว่าพี่สาวน้องสาวผมเนี่ยดูมีความรับผิดชอบในเรื่องต่างๆมากกว่าผมเยอะเลยก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงาน มันก็เลยทำให้ผมหลงใหลในอาชีพนี้มากๆแล้วก็อยากให้ใครหลายๆคนแล้วกันครับหลงรักในอาชีพที่ผมหลงรักเหมือนกันมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเริ่มมองภาพที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าจะมีพลังอำนาจในการทำไหมอีกเรื่องมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครับ แล้วถ้าพูดถึงไทม์ไลน์อาชีพของการนักแสดงของนนท์นะครับต้องบอกว่านนท์สตาร์ทแบบอย่างที่หลายคนฝันคือฉลาดเก็บโกงที่มันพีคมาก ครับ ยอดรายได้ทั่วโลกมันเหยียบพันล้าน ครับ แล้วก็แน่นอนผมอันนั้นมันคือความสำเร็จสูงสุดในอาชีพการแสดงของนนท์เนาะเราอยากรู้ว่าไอ้เส้นชัยนั้นน่ะถึงวันนี้มันกลายเป็นสร้างความกดดันในการที่ต้องประสบความสำเร็จในเลเวลนั้นบ้างหรือเปล่า จริงๆใจลึกๆก็อยากก็คงอยากมีอีกครับแต่ถามว่าเราก็คงไม่ได้กดดันตัวเองเนาะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เลยคือหนังเรื่องนึงหรือซีรีส์เรื่องนึงมันจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การแสดงที่ยอดเยี่ยมมันเป็นทั้งบทที่ยอดเยี่ยมสกอร์ที่ยอดเยี่ยมพุ่มกับที่ยอดเยี่ยมแล้วก็จังหวะเวลาโอกาสที่เหมาะสมด้วยถามว่าย้อนกลับไปเนี่ยคือผมก็กล้ารับประกันนะว่าผมความแม่นยำหรือฝีมืออะไรผมก็ดีขึ้นกว่าวันนั้นเยอะแต่ถามว่ามันจะพีคกว่าช่วงเวลานั้นไหมเราก็ไม่อยากเอาสิ่งนั้นมากดดันเพราะไม่งั้นเราจะไม่ไปไหนเลยเราจะไปโฟกัสอยู่แค่อดีตที่มันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ต้องโฟกัสวันนี้ให้มันดีที่สุดครับ รอผลงานปังคือพี่เชื่อว่าสำหรับนักแสดงอ่ะเมื่อเล่นจบแล้วมันคือจบหน้าที่แล้วมันก็คือดีที่สุดแล้วแต่ก็อยากให้มันมีผลงานแบบนั้น ก็อยากมีอีกเหมือนกันครับ นนท์เคยเล่าอีกแล้วฮะผมตามติดชีวิตคุณหลายเรื่องนนท์เคยเล่าว่าสิ่งหนึ่งที่นนท์ชอบทำประจำคือเรื่องของการทำ to do list ติ๊กในแต่ละวันว่าวันนี้ทำอะไรสำเร็จไปบ้างวันนี้ทำอะไรได้ไปแล้วบ้างเงี้ยเลยอยากรู้ว่าถ้าอย่างนั้นในเส้นทางอาชีพนักแสดงครับนนท์มี to do list ของตัวเองยังไงบ้างซึ่งเราเชื่อว่าคงจะมีบ้างแล้วมันมีข้อไหนบ้างอะที่มันถูกติ๊กทำผ่านไปแล้วแล้วเรื่องอะไรที่ยังไปไม่ถึงถ้าติ๊กถูกผ่านไปแล้วก็คงได้รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปแล้วนะครับส่วนที่ยังไม่ถึงก็คงจะเป็นที่รู้กันคือยังไม่ได้เป็นนักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่จริงๆมันเป็นแบบเป้าหมายใหญ่ๆเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีเยอะมากครับแต่ถ้า to do list ระหว่างวันแบบ daily life อย่างเงี้ยมันก็มีเรื่อยๆเป็นประจำอยู่แล้วพวกเล่นฟิตเนสเล่นร้องเพลงพี่โจน่าจะทราบอยู่แล้ว
ผมน่าจะทราบอยู่แล้วด้วยนะ เพราะว่าผมตามชีวิตคุณเยอะหรือยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือว่าคือนนท์เหมือนเตรียมความพร้อมตัวเองอยู่ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายจะเรียน acting ครับ อันนี้มันเป็น process ของเราที่จะไปถึง to do list อันไกลๆด้วยใช่ไหม ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆเรื่องเรียน acting หรือเรื่องเรียนร้องเพลงใดๆเนี่ยผมเรียนมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆด้วยตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้สึกเขินอะไรเวลาที่เราจะไปขนขวายอะไรใหม่ๆเรื่อยๆครับเราไม่ได้จำเป็นต้องรอให้ผู้ใหญ่มาสั่งว่าเฮ้ยเราต้องไปเรียน acting นะเพื่อบทนี้อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราทำจนคุ้นชินอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เราพัฒนาได้มากขึ้นเรื่อยๆครับผม ทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย เหมือนเดิมเป๊ะเลยเรียนภาษาเรียนร้องเพลงเข้าฟิตเนสแล้วก็เรียน acting ครับทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับอาจจะไม่ได้ถี่หรือไม่ได้บ่อยเท่าช่วงนั้นเพราะว่างานมันเยอะขึ้นเรื่อยๆครับแต่ยังคงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้เหมือนเดิม มันเพื่อเตรียมความพร้อมป่ะเพื่อโอกาสที่มันจะมาถึงหรือเปล่าไม่แน่ ใช่ครับเหมือนเดิมครับยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างสำหรับอาชีพผม ถามหน่อยสิวันนี้พอพูดถึงฝันในการเป็นฮอลลีวูดครับมันเป็นฝันเดิมนะครับ ผ่านมาหลายปีแล้ว คนใกล้ตัวครอบครัวหรือคนในวงการบันเทิงแค่รู้จัก ครับ เขาเคยแชร์อะไรกับความฝันที่เรามีอันนี้บ้างไหม คงต้องบอกว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเรามากขึ้นแล้วกันครับเพราะว่าวันแรกที่เราพูดเหมือนเราเป็นแค่แบบนักแสดงตัวเล็กๆอะไรเงี้ยครับวันนี้เรามาพัฒนามากขึ้นอยู่ในจุดที่มันไกลจากเดิมมากขึ้นเขาก็จะเห็นความตั้งใจของเรามากขึ้นแต่ใครจะรู้วันหนึ่งผมอาจจะไม่ถึงฮอลลีวูดก็ได้แต่อย่างน้อยความฝันนั้นมันก็อย่างน้อยทำให้ผมพามาถึงตรงนี้ได้ พี่กำลังจะถามพอดีแล้วถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วฮะไอ้ to do list ข้อเนี้ยมันไม่ถูกติ๊กอะนนท์คิดยังไง เรื่องของฮอลลีวูด ผมยังเป็นคนดื้อด้าน ผมยังคงเชื่อว่าตัวเอง น่าจะมีศักยภาพพอที่จะไปถึงได้ ผมยังไม่คิดว่าผมจะไปไม่ถึงครับ เราชอบคำตอบวันนี้มากกว่าคำตอบเมื่อหลายปีที่คุยกันจริงๆทั้งที่มันเป็นคำตอบเดียวกันพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่ชอบมูดแอนโทนชอบสายตาในสิ่งที่นนท์พูดในวันนี้มากกว่าวันนั้นไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นแต่ความดื้อด้านยังเหมือนเด็กเหมือนเดิม มั้งครับ ซึ่งอาจจะมันเป็นความดื้อด้านที่สำคัญเหมือนกันนะพี่ว่านะเพราะว่าถ้าปราศจากความดื้อด้านบางอันแล้วเราก็อาจจะแบบไม่มี drive อะไรแบบที่จะไปถึงมัน ครับ แชร์ดูแชร์ EP นี้นะฮะมาในเดือนธันวาคมเนี้ยมันจะมีซีรีส์เรื่องหนึ่ง on air ครับผม วันที่เท่าไหร่นะฮะ 18 ธันวาคม ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ หารักด้วยใจเธอครับ Find Yourself ไม่ใช่เธอซึ่งโนเล่นกับพี่แอป ใช่ครับ สะอ่อนซึ่งมันถ่ายมานาน ปีกว่า ใช่ครับ นานเหมือนกัน นานเห จ มือนกัน ริงๆ แล้วมันจะได้ออนวันที่ ใช่ครับ 18 ธันวาคมนี้ครับ 18 ซึ่งปีกว่านั้นมันก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งได้เริ่มทำความรู้จักกัน ครับผม แน่นอนผมกำลังพูดถึงนนท์กับพี่แอป ครับผม ครับผมต้องบอกว่าก่อนที่จะมาคุยกับนนท์วันนี้เราก็มีคุยกับพี่แอป ครับ มาบ้าง ซึ่งนนท์ก็ทราบดี ทราบดี ครับผมคุณก็คุยกับคุณทักษะออนมา เรื่อย เช่นเดียวกัน ๆ ครับผม อย่างนั้นก่อนที่จะไปพูดถึงผู้หญิงคนนี้ครับ ครับ แน่นอนอย่าลืมติดตามซีรีส์เรื่องนี้ในวันที่ 18 ธันวา ธันวา ค ค ม ม นะครับ ผม พลาดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่พระเอกนางเอกน่ารักมาก เนี่ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวต้องมาออกรายการพี่โจอีกสักรอบนะครับ คุณผู้จัดการคุณแล้วผมรีบรับสายฮัลโหลเลย คุณเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ย ชวนคุยอย่างนี้ครับ ครับ ก่อนที่จะไปคุยเรื่องต่างๆ ที่ตามมาที่ทุกคนอยากรู้อยู่ตอนนี้ ผมอยากรู้ก่อนว่าในความเป็นนนกุลนะฮะผู้ชายคนนี้เขามีมุมมองด้านความรักยังไงบ้างแล้วไม่รู้สามารถเล่าได้ไหมว่าการเป็นคนรักที่ผ่านมาในแบบฉบับของนนกุลเป็นยังไงบ้างครับ ผมว่าคำตอบผมก็ค่อนข้างคลีเช่แล้วก็เบสิกนะก็คือเหมือนคล้ายๆทุกคนเลยครับคือใครที่เข้าด้วยกันกับเราได้สบายใจที่จะอยู่ด้วย ก็รู้สึกว่าดีใจที่จะได้อยู่กับคนคนนี้พร้อมที่จะอยู่กับคนคนนี้ ขอแค่เราสุดท้ายยินดีที่จะเข้าใจเขาและเขายินดีที่จะเข้าใจเราอยู่กับสิ่งที่ไม่เพอร์เฟกของเขาอะที่คนอื่นอาจจะมองว่าไม่เพอร์เฟกนะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของตัวเขามันเป็นสิ่งที่สร้างคาแรคเตอร์เขาให้เรามีความสุขเวลาอยู่กับเขาครับ อย่างนั้นแล้วความเป็นแอปทักษะออนเนาะทุกคนรู้จักแอป ครับ ทักษะออนอยู่แล้ว ครับ พี่แอปทักษะออนอยู่แล้วถ้าให้นนท์พุนพูดถึงผู้หญิงคนนี้ทั้งในบทบาทการเป็นนักแสดงของแอปทักษะออนกับการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งในความคิดของนนท์กุล
ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงครับ พี่แอฟเขาเป็นคนที่เราก็พูดอย่างนี้จะโดนหยิกไหมเนี่ยเราเป็น เป็นนักแสดงที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ โอ้โหผมโดนแน่นอนโดนแน่ ครับผมเชียร์ให้ทำครับและเผื่อใครฟังไม่ทันเล่าใหม่สิครับว่าไงนะฮะขอกินน้ำทีนึงครับผม กินด้วย ก็ไม่คิดว่าจะมีประโยคเมื่อกี้เนี่ยเชิญครับผมผมขอโทษล่วงหน้าครับพี่แอฟเขาเป็นนักแสดงที่เราเห็นมาตั้งแต่วัยยังละอ่อนนะครับแล้วเราก็เห็นแสดงหลายเรื่องแล้วพี่แอฟเขาก็จะมีคาแรคเตอร์ของเขาที่ค่อนข้างชัดเจนสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าน่ารักและดึงดูดมากๆก็คือเขาเป็นคนที่วางตัวดีโพสิชันดีและไม่อ่อนข้อไม่ว่าคนเขาจะมองว่าเขาเป็นยังไงก็ตามในแง่แบบบางคนอาจจะโดนแรงกดดันจากภายนอกแล้วถูกให้ปรับเปลี่ยนตัวตนภายในของเขาแต่พี่แอฟเขาก็ยังคงรักษาความเป็นตัวตนของเขาอย่างหนักแน่นอย่างมั่นคงซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่เลยมีเสน่ห์สำหรับผมมากๆครับอันนั้นกำลังพูดถึงเรื่องของการเป็นนักแสดง ครับแล้วถ้าสมมติเป็นเรื่องของการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งล่ะหลังจากที่แน่นอนในชีวิตเราเจอผู้หญิงผู้ชายเยอะแยะมากมายพอรู้จักความเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งหรือผู้หญิงผมเชื่อว่าใครที่อยู่ใกล้ทักษะออนจะรู้ว่าเขาไม่ได้อ่อนแออย่างที่ใครคิดอย่างในมุมนี้ในฐานะของนนกุลเหมือนกันว่าพอเข้าไปสัมผัสจริงๆทักษะออนในฐานะผู้หญิงเป็นยังไงพี่แอฟเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานมากๆแล้วก็เข้มแข็งมากๆข้างในก็จะมีบางมุมที่พูดนี่ก็เหมือนคิงๆนะมีบางมุมเท่านั้นที่ผมรู้นะครับแล้วก็ซึ่งน่ารักสำหรับผมมากๆเวลาที่ง้องอนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีน้ำเสียงที่เขาใช้ที่แบบน่ารักมากๆซึ่งผมคงไม่สามารถอิมิเทตออกมาให้ทุกคนดูได้แล้วก็คงไม่คิดจะทำเพราะว่าก็อยากให้ผมรู้คนเดียวนะครับมันเป็นมุมน่ารักในช่วงเวลาส่วนตัวที่เราอยู่ด้วยกันแล้วผมมองว่าดีจังเราเห็นแค่คนเดียวเราได้รับรู้แค่คนเดียวมันเลยพิเศษสำหรับเราครับช่วงที่ผ่านมาทั้งพี่แอฟเนาะแล้วก็นนท์นะครับให้สัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์กันมากขึ้นครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าในรายการแชร์สู่แชร์เมื่อ3 เดือนก่อนเนี่ยพี่แอฟเคยมานั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็มาเปิดใจเรื่องความรักได้ดูทั้งตอนไหมครับทั้งตอนครับโอเคในวันนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆที่พี่แอฟพูดว่ามีคนคุยด้วยอยู่จริงๆแล้วก็เป็นการพูดคุยเป็นความสัมพันธ์เรื่องความรักที่ไกลที่สุดที่เคยผ่านมาครับอยากถามนนกุลในฐานะคนดูในรายการวันนั้นบ้างเพราะประโยคในวันนั้นหลายๆอันเนี่ยมันคือสิ่งที่พี่แอฟกำลังพูดถึงปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำในความรู้สึกของพี่เช่นความรักของแอฟยังคงสดใสเหมือนเดิมยังเป็นก้อนที่เรียกว่าสไมลี่แล้วก็ถึงแม้วันนี้จะเคยแต่งงานมาแล้วอายุ40กว่าเคยหย่ามีลูกติดแต่ก็มีคนหนึ่งที่พร้อมที่จะโอบรับไอ้ก้อนเหล่านี้อยู่จริงๆมีคนที่พร้อมจะโอบรับก้อนนี้อยู่จริงๆแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะมองยังไงโอเคมันอาจจะไม่ใช่ความรักที่ง่ายแต่สุดท้ายแล้วความรักจะชนะทุกอย่างเสมอพอทักษะออนพูดทั้งหมดนี้ในฐานะคนดูรู้สึกยังไงรู้สึกคำค่อนข้างเบสิกนะครับแต่รู้สึกดีใจมากๆที่คนที่เขาพูดถึงคือเราแล้วกันเรารู้สึกโชคดีที่เราได้รู้จักพี่เขาได้รู้จักผู้หญิงคนนี้เพราะว่าทุกๆคำพูดที่พี่เขาพูดออกมามันเป็นคำพูดที่กลั่นกรองออกมาจากใจจริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นมันยังให้แรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนที่ผมเห็นในคอมเมนต์ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถพูดอะไรเหล่านี้ได้แล้วพิเศษแบบที่พี่เขาพูดครับเพราะมันจะไม่ใช่แค่สำหรับผมแหละแต่มันคือสำหรับทุกๆคนด้วยที่กำลังฟังวิดีโอนั้นอยู่ครับแล้วก็แค่มองหน้าพี่เขาเราก็รู้เลยว่าพี่เขาเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความรักจริงๆแล้วเรารู้สึกโชคดีมากๆ
ที่ได้รู้จักแล้วก็ได้อยู่ในสถานะนี้กับพี่เขาครับ แน่นอนทั้งคู่ใช้คำตรงกันว่าตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ ครับ แต่ว่ายังไม่ใช่สเตตัสแฟน ครับ เพราะมันเป็นคำที่สำคัญ ครับ นะครับถึงแม้ว่าเมื่อเป็นแล้วจะมีคนจุดจรวดไปดวงจันทร์ โอเค ผมว่าไม่ใช่แค่คุณนะที่แอปจะยิง ผมเนี่ยคงจะโดนเลย ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละฮะคือแต่ทุกคำพูดที่ผมพูดออกไปสัมภาษณ์สื่ออาจจะดูเล่นๆบ้าง แต่ผมจริงจังทุกคำพูดจริงๆนะผมแค่รู้สึกว่า ถ้าเราเลือกที่จะคุยกับคนคนนี้แล้ว และเราจริงจังคนคนนี้แล้วยิ่งจะใช้คำว่าสถานะแฟน แล้วเราเป็นคนในอาชีพนี้ เวลาเราจะใช้คำพูดใดๆ ทุกคนรู้หมด เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจปุ๊บเราต้องวางแผนสเต็ปต่อไปเลยว่าจะเอาไงต่อ เพราะฉะนั้นมันเล่นๆไม่ได้ครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติพี่เขาด้วย เพื่อให้เท่ากับเกียรติที่ผมได้รับจากพี่เขามาครับ เนี่ยน่ารักจังเลย นี่ ท่านผู้ชมครับในรายการแชร์ทูแชร์ครับมันจะมีซีเควนต์หนึ่งของรายการที่เราจะเป็นคลิปเซอร์ไพรส์ในการเชิญคนที่อยู่ในวงล้อมของศิลปินของ แต่ไม่ แข เซอก ร์ไพ ชิ ร ญ ส์สำหรับผมนะ แข่งรับเชิญเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ให้กับแขกรับเชิญในรายการค ครั รับบ ผม และแน่นอนใน EP นี้เราก็จะมีคลิปเซอร์ไพรส์นั้นเช่นเดียวกัน แต่มันไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าคนที่ผมจะเชิญมาพูดถึงนนกุลผมเชื่อว่าทุกคนพูดแค่นี้เดาได้แล้วว่าเป็นใครและมันไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าพี่แอฟบอกผมแล้วนะครับว่าจะมีคลิปนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าตัวพี่เขาพูดอะไรบ้าง ครับผม นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าจะคืออะไร ซึ่งผมก็บอกคุณทัศออนไปว่าคุณทัศออน อย่าเพิ่งบอกนนกุลนะว่าขอคลิปเซอร์ไพรส์มา แต่คุณทัศออนก็ ผมขอโทษพี่ล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากมาทำแบบรีแอคหลอกๆว่าผมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมคือคุณแอปเขาก็เป็นคนไงเขาเป็นคนไม่ชอบโกหกเขาก็เลยบอกความจริงทั้งหมด ครับผม แต่แน่นอนมันยังไม่รู้ว่าจะ ยังไม่รู้ว่า อะไร พูดว่าอะไร อยู่ในคลิปนั้น แล้วมีน้องปีด้วยเหรอ อาจารย์ผมจะบอกว่ามันเซอร์ไพรส์กว่าที่คุณคิด มีใครอีกเหรอ เอาครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เล่าถึงตัวตนหรือเรื่องน่ารักของนนกุลที่คนอื่นไม่เคยเห็น แต่เป็นเรื่องที่แอบรู้สึกประทับใจมากกว่าหนึ่งข้อได้ครับ และเรื่องที่พี่แอฟเป็นห่วงนนกุลมากที่สุดตอนนี้คืออะไร เรื่องประทับใจ ตอนนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ แขกรับเชิญที่ไม่ได้เชิญค่ะ มีอะไรจะประทับใจหรือว่าจะเผาไหมคะ คือที่ประทับใจคือ ที่ประทับอะไรอะ อะไรเนี่ยถ้าพูดถึงความประทับใจนะคะกับนนท์ก็ในแง่ของการทำงานเนี่ยอันนี้เราเคยร่วมงานกันในฐานะนักแสดงนะคะอันนี้ก็นับถือนนท์ในความเป็น professional มากๆค่ะไม่เคยมีตอนไหนที่รู้สึกว่าเขาไม่ทำกันบ้านมาหรือทำกันบ้านมาไม่ 100% นะคะเขาจะทำกันบ้านมา 100% และแถมเผื่อคนอื่นด้วยบางทีเขาก็จะมีนำเสนอไอเดียในการแสดงนะคะเขาจะเริ่มต้นประโยคที่ว่าผมขออนุญาตนะคะถ้าเป็นอย่างนี้จะดีไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะขออนุญาตก่อนแล้วก็จะนำเสนอไอเดียต่างๆก็คือบางทีมันก็ช่วยเราให้เราแบบขยายมุมมองทางด้านการแสดงค่ะบางทีเราอ่านบทมาเราอาจจะเห็นแค่มุมนึงแต่เขาก็จะแบบทำให้เราเห็นมากขึ้น แล้วก็พี่นนท์เป็นคนที่ใจดีมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่นนท์ก็จะแบบว่าช่วยค่ะ มีน้ำใจช่วยเหลือค่ะ แล้วก็ชอบเล่นกับปีใหม่ ใช่ค่ะ นะคะทำไมต้องทำตาหวานเป็นห่วงคือว่าแปลว่ามามีใครก็ เป็นห่วง เป็นห่วงค่ะก็แน่นอนค่ะคงเป็นห่วงในเรื่องของการพักผ่อนนะคะเพราะว่าก็ทำงานหนักนะคะโอ้โหเล่นรับละครแล้วก็ซีรีส์ต่างๆที่เยอะมากๆเลยก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนก็อยากให้พักผ่อนดูแลสุขภาพค่ะเพราะว่าไปๆมาๆก็คือทั้งทำงานหนักออกกำลังกายก็หนักแต่ว่าป่วยบ่อยกว่าเราอีกเนาะ ใช่ เราไม่เคยเป็นอะไรกันเลยนะคะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเริ่มสัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์กันมากขึ้นความรู้สึกหรือความในใจที่แอฟอยากจะบอกนนกุลในวันนี้คืออะไรครับและมีสิ่งที่แอฟอยากจะพูดในมุมของตัวเองไหมครับ ก็ทุกวันนี้
นนท์ก็คือความสบายใจค่ะเนาะสบายใจที่จะเจอไปทานข้าวไป ใช่ อะไร ค่ะ ดูละครเวทีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสบายใจที่จะพูดทุกอย่างไปไหนก็ไปกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันไม่รู้จะอธิบายไงมันคือความสบายใจ แล้วก็พูดปรึกษาได้ทุกอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะที่เป็นความสบายใจ ถ้าให้พี่แอฟเป็นพิธีกรของรายการแชร์ดูแชร์คำถามกับนนกุลได้1 ข้อจะถามเรื่องอะไรมาก อยากถามอะไรมากที่สุดครับ โอ้ข้อนี้ยาก อั เล น ย นี้ นะ หนูก็ไม่รู้ อันนี้หนูไม่รู้ อันนี้ไม่ได้ยากที่แขกรับเชิญแล้วนะคะ ยากเพราะพิธีกรค่ะ กดดันเลยอะเราต้องตั้งคำถามเหมือนที่คุณโจตั้งคำถามในแชร์ทูแชร์อันนี้ยากนะ แต่ว่าก็เลยแอบพยายามนิดนึงค่ะ ถ้าจะคำถาม1คำถามนะคะ ให้นนท์นะคะ อยากถามว่า เคยคิดไหมคะว่า ภาพสุดท้ายที่มองเห็นภาพสุดท้ายของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงคะขอแบบละเอียดเลยนะคะ ภาพสุดท้ายของตัวเอง เป็นยังไงอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่กับใคร และภาพนี้ชื่ออะไรคะขอละเอียดเลยนะอยากฟัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แอฟแล้วก็น้องปีใหม่ที่มาพร้อมกันเลยครับ ขอบคุณครับแต่น้องปีนี่เซอร์ไพรส์ครับผม เซอร์ไพรส์ใช่ไหม เซอร์ไพรส์น้องปีครับผมอะไรนะคำถามที่เขาคืออะไรนะ อันดับแรกก่อนเลยฮะ เหมือนมีคำถามกับดักอยู่แอบแฝงอยู่ในคำ ถู ถาม ก นั้น ต้องครับผม ครับผม แล้วผมก็ชื่นชมในคุณทักษะอ่อนมากในเรื่องนี้ฮะ ผมชอบมากเลยผมทวนให้ครับคำถามที่พิธีกรรับเชิญพิเศษของผมไม่ชื่อแอปทักษะอ่อนเนี่ยฝากถามคุณนนกุลชานนท์มานะครับ ครับ คือว่าให้ตอบอย่างจริงจังว่าภาพสุดท้ายที่คิดไว้ตอบแบบละเอียดเลยนะคะ ภาพสุดท้ายของตัวเองที่คิดไว้กำลังทำอะไรอยู่คิดว่าทำอะไรอยู่ภาพเป็นแบบไหน และอยู่กับใครครับ ในแง่การงานหรือในแง่ความรักครับ ผมอยากฟังทั้งสองเรื่องเลยครับ ผมเชื่อว่าพี่แอปเองก็อาจจะอยากฟังทั้งสองเรื่อง ในแง่การงานนะครับ ก็คิดภาพตัวเองไม่ออกเหมือนกันครับ รู้แต่ว่าตอนนั้นถ้าเลือกได้ ก็อยากจะมีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ที่เรารักให้มันดีขึ้นได้ มันที่เราคุย ใน กัน อาชีพเรานะผมไม่ได้ฝันใหญ่ถึงขั้นจะเปลี่ยนทุกอย่าง เราไม่มีความรู้ทุกเรื่อง เรามีความรู้แค่ในสิ่งนี้ แล้วก็ถ้าเราทำให้มันดีขึ้นได้ เราก็อยากจะเป็นบุคคลนั้นที่เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ ให้ไปในทางที่ดีขึ้น ในแง่ความรักนะครับแน่นอนครับ เหมือนที่ผมพูดในสัมภาษณ์สื่อต่างๆ แต่งงานมีลูกมีครอบครัว ใช้ชีวิตคู่กับพี่เขาแน่นอนว่าในนั้นต้องมีน้องปีด้วยอยู่แล้วนะครับ มันก็จะพูดมันจะเขินๆแหละ แต่ก็จนถึงวันสุดท้าย ของชีวิต มันไม่ได้มันพูดในนี้มันจะแต่นั่นแหละครับเอาพูดเร็วๆแล้วกัน ก็อยากจะอยู่กับพี่เขาแต่งงานมีลูกเป็นครอบครัวเดียวกันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับผม ครับผมตบมือเองไว้ มันพูดช้าๆไม่ได้นะพูดช้าๆแล้วมันจะแบบ เขินอะแบบ ครับผม ผมพูดในมุมของความเป็นผู้ชายด้วยของความเป็นผู้ชายบ้างครับ ครับ ความรักมันเป็นเหมือนพลังวิเศษ ให้กับทุกคนในโลกอยู่แล้ว ครับ ความรักครั้งนี้มันเป็นพลังพิเศษให้นนกุลยังไงบ้าง พิเศษมากๆครับ ผมไม่ได้ใช้คำว่าแฟนมา คือถึงตอนนี้จะยังไม่ใช้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้คำนี้มาตั้งแต่ม.ปลาย ตอนนั้นใช้เพราะว่าแบบเหตุผลเด็กมากๆ เพราะว่าแค่อยากรู้สึกว่าถ้าเรามีคนคนหนึ่งที่เราใช้คำว่าแฟน เราจะรู้สึกยังไง แค่นี้เอง แล้วเหมือนพอครั้งนั้นเราไม่ได้ให้คุณค่ากับคำนี้มันเลยโหวงไปเลยมันเลยแบบเฮ้ยแค่นี้เองเหรอวะคำว่าแฟนเป็นคำว่าแฟนแล้วมันแค่นี้จริงๆเหรอ มันเลยทำให้เราตั้งคำถามว่าเฮ้ยคำนี้สุดท้ายมันมีคุณค่าแค่ไหนกันแน่วะจากวันนั้นถึงวันนี้ผมเลยเวลาตอนนี้ก็เลยอย่างที่บอกจะตัดสินใจใช้คำนี้มันเลยระมัดระวังมากๆครับแล้วยิ่งเป็นตัว PF ด้วยเราไม่ได้อยากใช้สุรุ่ยสุร่าย ชวนนนคุยเรื่องนี้ต่อครับว่า
ตั้งแต่ทั้งสองคนทั้ง ครับ พี่แอฟแล้วก็นนท์ พูดเรื่องความสัมพันธ์กันมากขึ้น ครับ แน่นอนในโซเชียลมีเดียมีคนส่งกำลังใจเชียร์ต่างๆ มากมายกับอีกฝั่งหนึ่งที่ก็เหมือนตั้งคำถามเหมือนกัน มันจะโอเคหรอมันจะนู่นนี่หรอสารพัดเหมือนที่พี่แอฟก็เคยพูดอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ครับ เพราะมันไม่ใช่ละครในนิยาย ครับ ในชีวิตจริง เข้าใจ หลังจากที่มันมีกระแสทั้งบวกและลบนี้มาฮะความรู้สึกของนนท์เป็นยังไงและนนท์กับพี่แอฟได้คุยกันเรื่องนี้บ้างไหม มีคุยบ้างครับ แต่สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่พี่เขาบอกเลยคือมันปัญหาของเรามีเราร่วมกันแก้ไขได้ แต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้ มันไม่ใช่ปัญหาของเราแต่เป็นปัญหาของเขาแต่คอมเมนต์ใดที่แสดงความเป็นห่วง อันนี้เราเข้าใจ และเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นห่วงมันเป็นเจตนาที่ดี มันไม่ใช่เจตนาร้าย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มองไปในเชิงแง่ลบอะไร ส่วนแน่นอนใครที่มองว่ามันเป็นเรื่องบวกเราก็ยินดีอยู่แล้วเราก็ชื่นใจอยู่แล้ว ในการที่เขาจะยินดีไปกับเรามีความสุขไปกับเราครับผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยไม่ได้มองเป็นเรื่องใหญ่ผมแค่จะบอกจุดยืนผมชัดเจนว่าผมโอเคผมแฮปปี้กับสิ่งที่ผมมีอยู่ตรงนี้ถ้าพี่ไม่สบายใจมองมาที่ผมแล้วผมจะกล้าพูดว่าไม่เป็นไรพี่ไม่สบายใจแต่ผมสบายใจมากๆนะและผมพร้อมจะเป็นแรงซัพพอร์ตตรงนั้นเพื่อสร้างความสบายใจให้พี่มากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่พูดถึงคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ระหว่าง IG 2 IG ที่คอมเมนต์ตอบโต้กันเนี่ยคือคอมเมนต์ของพี่แอฟกับนนท์เนี่ย อ้าว แม่น่ารักอะไรกันเกินเบอร์ ครับผมก็เวลาเจอกันไม่ค่อยมีก็ต้องพึ่งทางนั้นครับผม แล้วก็เห็นใช่ไหมว่ามันถูกแคปมาเป็นคอนเทนต์ส่งต่อกันในความหวานอุตลุด ครับก็เห็นแต่ก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปไม่ว่าจะพี่เขาหรือผมก็คือถ้าความชอบกันของเราสองคนมันเป็นความสุขเล็กๆให้กับหลายๆคนได้ก็ยินดีและดีใจมากๆด้วยครับ งั้นขอถามคำถามนนท์เช่นเดียวกับสิ่งที่ชายดูชายเคยถามพี่แอฟครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแตกต่างเรื่องอายุเรื่องต่างๆ มากมายในแบ็กกราวด์ต่างๆ มากมาย ที่เราถามพี่แอฟว่าแล้วความรักมันชนะทุกอย่างไหมอย่างนั้นถามนนท์ด้วยคำถามเดียวกัน แล้วความรักมันชนะทุกอย่างไหมครับ ผมคงไม่สามารถตอบได้คมเท่าพี่เขานะครับส่วนตัวถ้าเอาในความตามความเป็นจริงแล้วผมมองว่าความรักอาจจะไม่ได้ชนะทุกอย่างหรอกแต่รู้อย่างเดียวคือมันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเราและควรจะโอบรัดมันไว้เมื่อได้มันมา โอ้คำนี้ดีจัง ครับสำหรับผมอาจจะมองต่างจากพี่เขานิดนึงว่าไม่ได้ชนะทุกอย่างเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆสิ่งที่ถ้าอยากจะทำให้มันรอดอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อมันด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหาเงิน เบสิกดูแลสุขภาพร่างกายให้อยู่กันได้ไปนานๆนะครับความรักคงไม่ชนะสุขภาพ เพราะว่า ถดถอยตามกาลเวลา คุณแอฟก็บอกว่าทำไมคุณป่วยบ่อยฮะทั้งที่คุณก็ออกกำลังกายเนี่ยแปลกนะฮะ นั่นน่ะสิผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันผมออกกำลังกายบ่อยมากเลยนะแต่ตัวพี่เขาอะไม่ค่อยออกกำลังกายนะแต่ผมอะโอ้โหปีนึงผมป่วยบ่อยกว่าพี่เขาผมก็ยังงงอยู่เลยว่าเวลาที่เราไปตีแบดด้วยกันอย่างเงี้ยกลับเป็นผมด้วยซ้ำนะที่ผมเหนื่อยเร็วกว่าพี่เขา เล่ากันถึงเรื่องความสัมพันธ์แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าแล้วแอฟกับนนท์มีวิธีการดูแลกันและกันยังไงบ้าง โดยเฉพาะบุรุษที่ป่วยบ่อย กับสุภาพสตรีที่ดูแลคนอื่น โคตรดี ครับผม ทัศออนใครไม่สบายก็จะส่งนู่นส่งนั่นวันเกิดใครปัง ครับ สองคนนี้ดูแลกันและกันยังไงบ้าง ถ้าเป็นในสเตจนี้เนาะผมคงพูดในส่วนของผมก็คือดูแลกันในแง่ของความรู้สึกละกันครับดูแลในแง่ของสุขภาพก็มีบ้างปรับปรายแล้วแต่โอกาสซึ่งมันก็จะเป็นพื้นฐานเนาะส่งของไปให้ท่านถามไถ่สุขภาพแต่ถ้าเป็นดูแลเรื่องของความรู้สึกเนี่ยก็คือผมจะมีกฎเหล็กของตัวเองอยู่คืออย่างน้อยวันหนึ่งไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนต้องได้คุยกันทางโทรศัพท์อย่างน้อยที่สุดต้องได้ยินเสียงกันสักครั้งอย่างน้อย1 ครั้งต่อวันเพื่อถามถ่ายกันเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมง ถ่ายละครกันแน่น ใช่ครับก็คือ
ก็คือสิ้นสุดของวันก็คือคุยกัน ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนขอแค่ได้ยินเสียงกันก่อนนอน อันนี้เป็นกฎเหล็กของส่วนตัวผมแน่นอนว่าถ้าวันนั้นพี่เขาเหนื่อยมากก็โอเคยินดีแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นกฎเหล็กเลยที่ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องคุยคือถ้าเรามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือเหมือนจะทะเลาะกันผมจะไม่ปล่อยข้ามวันผมเอาตอนที่เหล็กมันยังร้อนเนี่ยแต่คุยกันด้วยความใจเย็นคุยกันด้วยเหตุผลแต่ต้องเป็นภายในวันนั้นจะไม่มีการแบบไม่ฉันโกรธอยู่นอนเนี่ยไม่แต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องมาถามใจกันว่าโอเคเรื่องที่เราทะเลาะเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะหักความสัมพันธ์เราที่อุตส่าห์สร้างกันมาเนี่ยไหมครับถ้ามันไม่คุ้มใครผิดใครถูกใครพร้อมจะถอยอันเนี้ยผมมองว่าจะเป็นสิ่งที่ดูแลความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในระยะยาวมากๆผมขอถามแอปเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วก่อนที่จะคุยถึงผู้หญิงคนนี้มากกว่านี้แล้วสุดท้ายแล้วเขาจะมาหยิกผม เราจะไม่ถามแล้วว่าเวลาคุณสองคนอยู่ด้วยกันเป็นยังไงบ้างเพราะมันเป็นเรื่องความรักของแอปแล้วเวลาส่วนตัวของแอปกับนนท์เนาะแต่สิ่งที่เราอยากรู้คือว่าในมุมของการเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้เขาน่ารักยังไงบ้างผมจะตอบคำตอบที่คลีเช่ที่สุดเลยแต่มันจริงสำหรับผมมากก็คือเขามีรอยยิ้มที่น่ารักมากๆสำหรับผมครับเวลาเขายิ้มทีมันครับโลกมันสดใสทั้งใบเลยจริงๆเวลายิ้มเขาหน้าเบิกบานแล้วผมยิ้มตามไปด้วยทุกๆครั้งเวลาเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไงขนลุกกันหมดเลยทีคันกันไปหมดขนลุกคือจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ชอบพูดอะไรคลีเช่เลยนะแต่มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆคือบางเรื่องในชีวิตมันก็คลีเช่จริงๆใช่ยิ้มแล้วมันสดใสไปหมดเลยยิ้มแล้วเราอยากยิ้มตามด้วยเราก็อยากแล้วเราก็เลยอยากทำให้เขายิ้มได้ตลอดเวลาเท่าที่เราจะทำได้ครับคุณทัศอรถ้าคุณกำลังดูอยู่อย่าลืมกดคอมเมนต์และกดแชร์ EP นี้ให้ผมด้วยนะครับคุณทัศอรฮะในแชร์ดูแชร์ครับนนท์มันจะมีคำถามหนึ่งที่เราสัมภาษณ์แขกรับเชิญแล้วเราถามแขกรับเชิญทุกคนทุกครั้งคือว่าเรื่องที่คุณอยากจะแชร์มากที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเรื่องไม่สำคัญเรื่องอะไรก็ได้แต่มันเป็นก้อนความคิดหนึ่งที่เราอยากจะแชร์ให้คนดูได้รู้สำหรับนนท์มันจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือเรื่องของคนอื่นก็ได้นนท์อยากแชร์เรื่องอะไรครับมันมีแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องในวงการอีกรอบนะครับวันที่ผมขึ้นไปรับรางวัลแทนบุพเพสันนิวาส 2เนาะที่คมชลึกอวอร์ดแล้วผมก็พูดสปีชอะไรของผมไปใช่ไหมเกี่ยวกับนะถ้าเป็นไปได้ไม่ได้บอกว่ารัฐไม่สนับสนุนแต่ขนาดรัฐไม่ได้สนับสนุนเท่ารัฐบาลของประเทศนั้นเรายังมาได้ขนาดนี้ถ้าเกิดรัฐสนับสนุนเท่าประเทศนั้นเราจะไปได้ขนาดไหนหลังจากผมพูดสิ่งนี้ออกไปเป็นแทบจะเป็นในไม่กี่โมเมนต์ในชีวิตที่ผมนั่งและอ่านคอมเมนต์ฟีดแบ็กจากสิ่งที่ผมพูดไปละเอียดมากๆว่ามีใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผมมากน้อยแค่ไหนแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยกัน 100% เลยนะฮะไม่มีปฏิเสธเลยคือทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องใจเป็นเสียงเดียวกันว่าวงการบันเทิงของเราด้อยกว่าวงการบันเทิงบ้านเขาสิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือแทนที่เราจะมาด่ากันเองทำไมเราไม่มาร่วมมือกันแล้วหาหนทางว่าจะทำยังไงให้ไอ้สิ่งที่ผมพูดมันไม่เป็นแฟกต์มันไม่เป็นความจริงผมแค่อยากให้ทุกคนรับรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันมีแต่เจตนาที่ดีไม่อยากเห็นมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับไม่ได้ด้อยค่าแต่อยากสร้างคุณค่าให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกครับให้มันดีขึ้นกว่านี้จบไม่สวยจบไม่คมเท่าไหร่แต่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเจตนาที่ผมจะสื่อครับ
มันมีประโยคขีดเส้นใต้ซ้ำๆจริงนะว่ามันเป็นอาชีพมันเป็นพื้นที่ที่คุณแบบอยากอยู่กับมันและช่วยให้มันดีขึ้นครับจริงๆอีก20 ปีถ้าย้อนกลับมาดูคลิปนี้ผมก็ได้แต่หวังว่าวันนั้นผมคงจะยิ้มกับคลิปนี้ได้ว่าจากวันนั้นถึงวันนู้นวงการเรามาไกลแล้วจริงๆว่ะครับ20 ปีข้างหน้านี่จะนั่งดูคลิปกับใครฮะคุณแอฟทักษะอ่อนครับแน่ผมก็ยืมคำถามพี่แอฟมาใช้ คำถามเดียวกันเป๊ะเลยครับผมอยากจะจบแบบนี้เลยแต่ว่าผมอยากจะจบอีกอันนึงคือว่าอย่างที่บอกว่านนมี to do list ของตัวเองครับถ้าสมมติให้นนเขียน to do list ของตัวเองในวันนี้ครับมันจะมีเรื่องอะไรที่อยู่ใน to do list ของตัวเองบ้างอาจจะมีลำดับความสำคัญ1 2 3ก็ได้หรือไม่ต้องลำดับความสำคัญก็ได้ to do list ของนนจะมีอะไรบ้างคงไม่ได้ลำดับความสำคัญครับแต่ก็คงจะเป็นขมวดทุกเรื่องที่เราคุยกันคือ 1. เป็นนักแสดงระดับโลกให้ได้ 2. เป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่ทำให้วงการบันเทิงเราเป็นระดับโลกให้ได้ 3. ได้แต่งงานมีลูกมีครอบครัวกับพี่เขาครับแล้วก็สุดท้ายก็คงไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ก็อยากทิ้งอะไรบางอย่างก่อนที่ตัวเองจะตายหายจากโลกนี้ไปครับขอให้เป็นสิ่งที่ดีครับแน่นอนว่าเราไม่มีทางรู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่เหมือนที่เราคุยกันมันจะมี to do list กี่ข้อที่มันถูกติ๊กและไม่ถูกติ๊กครับแต่ให้กำลังใจนะครับบอกว่าจะได้ติ๊กทุกข้อ ที่อยากติ๊กวันนี้ขอบคุณนนท์มากที่มานั่งคุยในบางเรื่องแล้วก็หลายๆเรื่องผมว่าอย่างน้อยในวันนี้มีคนดู1 คนแล้วที่กำลังดู EP นี้อยู่อย่างตั้งใจไม่รู้ว่าใครเหมือนกันอาจจะเป็นคุณก็ได้ครับสำหรับผู้ชมอาจจะเป็นผมเองครับ คนเดียว โอเคซึ่งอาจจะเป็นคุณด้วยครับผู้ชม The Standard Pop ครับวันนี้ขอบคุณที่มาชมรายการของเราในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมขอบคุณเก้าอี้จาก North Republic นะครับจากแบรนด์ Fitz Hansen นะครับเก้าอี้เฟรเจอร์ที่มีบริษัทยาวนานกว่า150 ปีที่เรามานั่งคุยกันตรงนี้ผมกับนนกุลในวันนี้นะครับโปรดิวเซอร์ฝากบอกมาว่าแก้วนี้สามารถเปลี่ยนเป็นสินค้าอะไรก็ได้นะฮะผมพูดตรงๆแบบนี้เลยนะฮะว่าสปอนเซอร์สามารถเข้าแชร์สู่แชร์ได้นะครับผมตรงกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับสิ่งสำคัญกว่าคือขอบคุณผู้ชายคนนี้ที่มานั่งเก้าอี้ตัวนี้ที่ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมที่รอการที่นนท์มานั่งตรงนี้ขอบคุณหลายๆเรื่องที่แชร์ขอบคุณ to do list ในความคิดในชีวิตที่มาแชร์ในวันนี้ขอบคุณมาแชร์เรื่องต่างๆมากมายถึงผู้หญิงที่หลายคนอยากรู้จักเขาในมุมลึกมากกว่านี้หวังว่าครั้งหน้าเก้าอี้แชร์ดูแชร์ฝั่งตรงข้ามผมจะไม่ใช่แค่ตัวเดียวครับนนท์หวังว่าเช่นกันครับพี่โจขอบคุณสำหรับเวลาครับนนท์ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับนนท์ขอบคุณมากๆครับหวังว่าจะได้มา2 คนนะครับครับผมสุดท้ายจริงถ้าสมมติต้องให้นนท์ตั้งชื่อ EP แชร์ดูแชร์ EP นี้ครับอยากตั้งชื่อว่าอะไรครับเหมือนคาดหวังอะไม่คาดหวังผมไม่คาดหวังคาดหวังอะผมไม่คาดหวังอะไรอะผมให้แค่จรวดแล้วกันที่เหลือพี่โจไปตั้งแล้วกันครับเหลือนะตอน EP พี่แอฟคือตั้งชื่อ EP ว่าอะไรนะคำตอบของหัวใจประมาณนี้คำตอบของหัวใจแอปทักษะอ่อนจรวดคือคำตอบอะไรอย่างงี้ไหมผมว่าผมคิดเองดีครับปล่อยให้ทีมงานเขาคิดมาให้ผมคิดทำไมเนี่ยได้จรวดคือคำตอบไปเด็กอย่างเงี้ยล่ะโอเคขอบคุณครับนนท์ขอบคุณครับมันมีแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องในวงการอีกรอบนะครับแทนที่เราจะมาด่ากันเองทำไมเราไม่มาร่วมมือกันแล้วหาหนทางว่าจะทำยังไงให้ไอ้สิ่งที่ผมพูดมันไม่เป็นแฟกต์มันไม่เป็นความจริงไม่ได้ด้อยค่าแต่อยากสร้างคุณค่าให้มันเพิ่มขึ้นไปอีก